หมดแล้วครับอาจารย์ครับมาแล้วเนาะครับเจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนพุทธธรรมนาวีอุปถัมภ์นะที่จังหวัดภูเก็ตเนาะช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับภาพเสียงโอเคอ้าวเริ่มต้นคุยกันเรื่องอะไรดีวันนี้พบปะพูดคุยกันวันนี้คุยเรื่องแฟนบอกเลิกครับอาจารย์ครับโอ้เขาบอกว่าลูกสาวเขากำลังเสียใจอย่างแรงครับเพราะแฟนที่คบกันมา7 ปีดูทรงจะบอกเลิกแม่ควรให้ข้อคิดอย่างไรให้เขาพอผ่านจุดนี้ไปได้คะให้กำลังใจลูกว่าคิดถึงแม่บ้างนะแม่อยู่ข้างๆลูกอ่ะแม่อยู่ข้างๆลูกนะชวนลูกไปเที่ยวบ้างไปดูอะไรบ้างอย่างนี้นะก็ดูอยู่ห่างๆนะหาอะไรให้กินนั่นแหละดูแลลูกนะแล้วเคยอยู่ในอารมณ์นี้เหมือนกันนะอารมณ์อกหักครั้งแรกเนี่ยนะอกหักครั้งแรกนี่มันโลกมันมืดไปหมดเลยนะโลกมันมืดรู้สึกว่าชีวิตมันไร้ความหมายไปเลยนะตอนนั้นไม่อยากทำอะไรเลยนะแล้วก็แม่ก็เลยเห็นอาทิตย์หนึ่งแม่เห็นว่าเราผิดปกตินะแม่ผิดปกติแม่ก็เลยมาดูลูกเป็นยังไงเนาะลูกแม่เห็นลูกนะนึกถึงใครรู้ไหมนึกถึงบักจ่อยนะบักจ่อยเนี่ยมันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อแฮนซัมแปลว่าสุดหล่อนะบักจ่อยมันก็จ่อยสมชื่อนั่นแหละนะเมื่อก่อนบักจ่อยนี่มีแฟนคนหนึ่งนะเรียนจบม.6 กันใหม่ๆเขาก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เลยชวนกันไปดูดวงนะเช็คดวงว่าเราจะไปทำอะไรกันดีอย่างเงี้ยนะพอเขาไปดูดวงเสร็จปุ๊บหมอดูอะไรไปหาหมอดูนะหมอดูก็เลยบอกกับไอ้จ่อยว่าไอ้จ่อยเนี่ยมันจะทุกข์ยากลำบากนะว่างั้นนะส่วนแฟนไอ้จ่อยก็เลยให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรนะเราจะอดทนต่อสู้ไปด้วยกันว่าอย่างนั้นทีนี้หมอดูก็ทักไอ้แฮนซัมไอ้สุดหล่อนะทักว่าไอ้คนนี้มันจะรวยว่างั้นแล้วก็ดีใจโอ้จะมีเพื่อนรวยแล้วว่างั้นนะทีนี้พอกลับบ้านมาอยู่บ้านได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนะแฟนก็เลยเลิกจากไอ้จ่อยไปคบกับไอ้แฮนซัม ด้วยความหวังว่าอนาคตไอ้แฮนซัมเนี่ยมันจะรวยไอ้แฮนซัมมันก็เลยพาไปซื้อหวยนะงวดแรกก็ถูกนะโอ้ดีใจกันโอ้นี่ยังไงหมอดูบอกเราต้องรวยแน่นอนว่าอย่างนั้นก็เลยตั้งหน้าตั้งตาเล่นหวยกันนะส่วนไอ้จ่อยเสียใจทำอะไรไม่ถูกโลกทั้งใบพังลงนะนอนร้องไห้อยู่บนบ้านแกเป็นบ้านไม้2 ชั้นเป็นบ้านแบบอยู่ตามทุ่งนานะบ้านอยู่ตามทุ่งนาเป็นบ้านไม้2 ชั้นด้านล่างก็จะเลี้ยงวัวนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแม่ก็เลยเห็นลูกร้องไห้นะก็เลยบอกพ่อให้ไปดูลูกไปดูลูกหน่อยพ่อมึงไปดูลูกหน่อยลูกมันเป็นอะไรเนี่ยพ่อก็เลยเดินผ่านไปเห็นลูกนอนร้องไห้อยู่โอ้เห็นลูกแล้วนึกถึงตัวเองตอนที่เป็นหนุ่มเนาะเป็นอะไรเนาะลูกว่าอย่างนั้นลูกก็เลยบอกว่าอกหักครับพ่อว่างั้นพ่อก็เลยถามว่าอกหักเพราะอะไรว่างั้นหมอดูบอกว่าผมจะเป็นคนทุกข์คนยากว่างั้นต่อสู้มากเลยกับชีวิตว่างั้นส่วนไอ้แฮนซัมมันจะเป็นคนรวยนะแฟนที่เคยคบกันก็เลยเลิกจากผมไปคบกับไอ้แฮนซัมว่างั้นโอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกว่าอย่างนั้นพ่อว่าอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกนะถ้าพ่อจะแนะนำแกให้ไปทำงานช่วยพ่อเนี่ยแกจะว่ายังไงบ้างว่างั้น
เขาก็ร้องไห้ไงเสียใจ พ่อก็เลยถามย้ำไปว่า ระหว่างพ่อกับหมอดูเนี่ยแกจะเชื่อใครว่างั้นหมอดูครับพ่อ พ่อก็เลยถีบแฮนซัมถีบไอ้ใจตกบ้าน ถ้าอย่างนั้น มึงก็ไปถ้ามึงจะเชื่อตัวเองมึงก็ไปหาเลี้ยงตัวเองแล้วกันนะว่างั้นพ่อก็เลยถีบทีเดียวตกบ้านเลยบ้าน2 ชั้นกองอ้อเนาะอยู่ทีนี้ผมสำนึกแล้วพ่อผมควรจะเชื่อฟังพ่อครับว่างั้นนะทีนี้ก็เลยไปช่วยพ่อทำงาน2 ปีผ่านไปเขาก็เริ่มช่วยงานทำเริ่มจับทางถูกว่าเราจะทำอาชีพอะไรยังไงในการเลี้ยงตัวเองนะไอ้จ่อยก็เริ่มจับทางถูกแล้วนะทีนี้ไอ้แฮนซัมซื้อหวยทุกงวดตลอด2 ปีจนเงินหมดนะจนงวดสุดท้ายแล้วนะคือเงินเหลืออยู่500 บาทสุดท้ายแล้วนะไปซื้อหวยงวดนี้แหละเราจะรวยแน่นอนทุ่มสุดตัวว่างั้นพอหวยออกปุ๊บนะแฟนก็เลยทิ้งเลยทีนี้นะทิ้งกันแล้วก็กลับมาหาไอ้จอยนะมาเคาะประตูบ้านไอ้จอยก็เปิดประตูออกมามันเจอแฟนเก่าตัวเองเอ้าเราเธอกลับมาทำไมว่างั้นกลับมาให้โอกาสเธอไง ไอ้จอยก็เลยปิดประตู ทีนี้ไอ้แฮนซัมก็เลยไปหาหมอดูที่เคยไปหาเดินทางไปหาหมอดูครับทำไมชีวิตผมเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนั้นนะไปหาหมอดูทำไมชีวิตของผมเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนั้นนะหมอดูก็มองแล้วมองอีกคือผ่านมา2 ปีแล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครวะ จำไม่ได้ นะไอ้แฮนซัมก็เลยถีบหมอดูตกสำนักเลย นะก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าพูดอะไรไว้เมื่อ2 ปีก่อนนะก็เลยทำให้ชีวิตอนาคตของคนคนหนึ่งมีเสียไปเลยจากคำพูดไม่กี่คำนะเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่านะเราไม่ควรไปฝากชีวิตด้วยกับความเห็นของใครนะการลงมือทำนะการกระทำของตนนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของตนเองนะเรื่องนี้เมื่อเช้านะก็มีญาติธรรมนะมาทำบุญวันเกิดนะอายุ25 ปีนะก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตนะมีแฟนหรือยังเขาบอกว่ายังไม่มียังไม่มีแฟนแต่ว่าบางครั้งก็อยากจะมีเพื่อนคุยบ้างได้แบ่งปันความรู้สึกบ้างแล้วถ้าเกิดว่าถ้ามีแล้วไม่ดีล่ะถ้ามีมันไม่ดีใช่ไหมก็อย่ามีมันเลยเนี่ยนะคือพูดคุยกันหลายเรื่องนะพูดเรื่องการดำเนินชีวิตแล้วก็จนมาถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้ก็เลยแนะนำเป็นข้อคิดให้กับญาติธรรมนะที่กำลังใช้ชีวิตอยู่นะถ้ามีไม่ดีก็อย่ามีเลยแล้วก็เลยพูดถึงเรื่องราวชีวิตตัวเองเมื่อก่อนแล้วก็ดูละครในละครก็แฮปปี้เอนดิ้งดูมีความสุขดีแต่สักพักหนึ่งพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกัน แล้วก็เลยเห็นความจริงว่าบางทีชีวิตจริงมันไม่ได้เหมือนในละครนะบางคนเนี่ยอยู่ในความคิดก็คิดวาดฝันไปเองว่าเดี๋ยวมีแฟนแล้วก็คงจะดีนะแต่พอมีแฟนแล้วเรามาดูชีวิตจริงๆระหว่างพ่อกับแม่ของเราดูก็ได้ว่าท่านเนี่ยเป็นยังไงนะหวานชื่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าท่าน หมายหัวกันไว้ นะลองดูนะลองเรียนรู้ดูนะคือบางทีความคิดมันหลอกเรานั่นเองนะในขณะที่เรากำลังทุกข์อยู่อย่างแสนสาหัสเนี่ยให้เรามองดูดีๆว่ามีหลายคนที่เขาทุกข์หนักยิ่งกว่าเรานะนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องของคนที่กำลังผิดหวังเรื่องความรักนะความผิดหวังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้นะความผิดหวังความพัดพลาดจากสิ่งอันเป็นที่รักนะความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังใจหวังนะการไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจนะจนไปถึงความชราความแก่สุดท้ายแล้วมันจะมีความตายด้วยนะ
นะที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะร่างกายของเราเมื่อตายลงเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับขอนไม้ขอนฟืนนะมันจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเว้นแต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละเราจะขนขวายสร้างคุณประโยชน์ขึ้นมาได้บ้างนะการที่คนอื่นไม่รักเรามันไม่เสียหายเท่ากับเราไม่รักตัวเองนะสิ่งที่เราควรรู้จักคือรักตัวเองเมื่อเรารักตัวเองเราดูแลตัวเองแล้วใครไม่รักก็ช่างเขาแล้วนะถ้าคนที่เขาดีกับเราใช่ไหมมันก็น่าเสียดายจริงไหมล่ะโอ้คนนั้นดีกับเราเนาะเวลาที่เขาแบบจากเราไปตายก็ดีหรือว่าต้องมีเหตุที่ต้องพัดพรากกัน ก็ได้หวนคิดถึงกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยมันก็น่าจะตายไปนานแล้วล่ะ เนาะเราก็ต้องรู้จักรักตัวเองด้วยนะคนที่มาทำให้ชีวิตเรามันทุกข์เนี่ยเราก็ต้องรู้จักเว้นเขาถ้าเขาเข้ามาเบียดเบียนให้เรารู้จักทุกข์รู้จักความกังวลใจเนี่ยเราก็ควรออกจากเขาไปเสียนะก่อนที่เราจะรักใครเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนรักตัวเองก็ต้องหาสิ่งที่ดีกับตัวเองอย่าไปวิ่งตามสิ่งอื่นนะหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขหาใจตัวเองให้เจอก่อนนะเมื่อเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราให้ความสำคัญกับตัวเองได้แล้วคุณค่าก็เกิดขึ้นกับเราเมื่อเรามีความสุขแล้วคนที่มาเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์ก็มีความสุขไปด้วยแต่ถ้าเราไม่มีความสุขเราขี้บ่นเราจู้จี้จุกจิกเราพูดกระทบกระเทียบเราส่อเสียดมันก็ไม่น่ารักไม่น่าเข้าใกล้นะแต่ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตใจดีงามนะอยู่ใกล้แล้วมีความสุขมันก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดเองนะมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีงามเข้ามาหาเราเองนะควรเริ่มจากรักตัวเองก่อนนะรักตัวเองรักคนที่เขารักเรานะพ่อกับแม่ที่รักเราเงี้ยเราจะมองข้ามหัวใจท่านก็ไม่ได้ก็ต้องเรียนรู้ในการดูแลหัวใจของพ่อกับแม่ด้วยนะอาจารย์ครับไหนๆก็คุยมาถึงเรื่องวัยรุ่นแล้วครับวัยรุ่นจะมีเรื่องหนึ่งครับที่หลังจากเรียนจบม .6 ไปแล้วครับอาจารย์ครับการเลือกเรียนสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เรียนนะครับวัยรุ่นแต่ละคนจะวางใจยังไงครับกับการเลือกที่มันขึ้นอยู่กับความฉลาดหรือว่าสติปัญญาของคนนั้นนะจุดนี้เป็นจุดที่พลิกชีวิตเลยนะหลังจากเรียนจบม .6 ไปแล้วเนี่ยโอกาสตอนอายุ20ถึง30เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะตักตวงทุกอย่างเพราะหลังจาก30ไปแล้วเนี่ยมันจะหมดแรงนะถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงน้าก็ได้นะน้าเนี่ย30 35 40กลายเป็นน้ากลายเป็นอาเนี่ยมันจะหมดกำลังลงมันจะมีเวลาเพียงแค่10 ปีเท่านั้นแหละนะเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าถ้าเราอายุ50 ปีเนี่ยเราจะดูแลครอบครัวยังไงเราต้องมองเห็นก่อนเราจะดูแลลูกเราจะดูแลคนที่เรารักได้ยังไงเราจะดูแลครอบครัวได้ยังไงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราควรเรียนรู้ด้วยนะมันขึ้นอยู่กับสติปัญญาด้วยนะเราต้องมองเห็นสิ่งที่จะเกื้อกูลต่ออาชีพในการเลี้ยงชีพตนเองนะแล้วแต่สติปัญญาคนเมื่อเรามองมาแล้วเราก็จะเห็นว่าแล้วเราจะทำอะไรมันก็จะเห็นเป้าหมายแล้วก็จะวางแผนชีวิตตัวเองได้ไม่งั้นเราจะเมาในวัยเราจะเข้าใจว่าเรามีภาระมีกำลังพอเราไปรู้สึกตัวทีนึงเนี่ยเห็นตัวเองในกระจกติดตกใจเชียวละเฮ้ยนี่เราต้องแก่ด้วยหรือเนี่ยมันจะตกใจเลยนะเมื่อก่อนก็หวังพึ่งกำลังวังชาของตัวเองนะแต่พอเราไปเผชิญชีวิตปุ๊บรู้สึกตัวทีนึงโอ้เสียดายเวลาตอนอายุ21 22 23 24 25เสียดายช่วงเวลานี้มัวแต่เมามัวแต่เพลินมารู้สึกตัวอายุ30แล้วนะเองอายุเท่าไหร่วะเนี่ยอายุ30แล้วครับมีอะไรบ้างมีแต่นี่ครับ นะมีแต่นี่ครับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเพราะว่าไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ชีวิตนะการศึกษาในการเรียนรู้ชีวิตเนี่ยสำคัญนะเรียนรู้ชีวิตตัวเองนี่แหละนะเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงจะดูแลครอบครัวได้ยังไงนะถ้า
ถ้าลูกมาขอค่าเทอมทำไง ลูกอยากได้ลาบูบูทำยังไงทีนี้ต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ความรับผิดชอบมันจะได้เติบโตนะอย่างมีประสิทธิภาพนะกล่าวนมัสการครับกรรมของผู้ชอบเบียดเบียนลักขโมยเป็นอย่างไรครับของก็หายบ่อยนี่แหละของที่รักษาของไม่ได้อะไรมาก็หายนะโดยเฉพาะสิ่งที่ตัวเองรักนะคือยิ่งอยากได้ของคนอื่นของตัวเองยิ่งหายใช่ไหมครับอาจารย์ใช่เราจะถูกเบียดเบียนแบบเดียวกันรักษาของรักไม่ได้จะถูกเบียดเบียนคืนขณะที่นั่งสมาธิอยู่จะผุดความคิดเรื่องราวต่างๆขึ้นเป็นเรื่องที่ติดค้างในใจก็เห็นว่าจะมีเสียงภาคที่เถียงกันไปกันมาเกี่ยวกับเรื่องที่คิดอยู่เลยกำหนดดูเสียงที่ถกกันไปมาจะจี้ถามไปถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องที่ติดค้างเสียงภาคก็โต้ตอบกันพลิกไปพลิกมาแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลยเสียงนั้นกลับเงียบสนิทและหายไปเสียเฉยๆแบบนี้คือสภาวะของจิตและจะต้องปฏิบัติต่ออย่างไรคะเรียนรู้ดูไปเรื่อยๆนะเรียนรู้ในการสลัดคืนเรียนรู้ในการวางลงในการสลัดคืนดูเฉยๆแล้วเสียงภาคนี้มาจากไหนครับอาจารย์สังขารมันมีอยู่แล้วเป็นของเดิมเรียนรู้ให้เราเฝ้าสังเกตเฉยๆอย่าเข้าไปร่วมปรุงกับมันแค่เห็นก็พอแล้วนะบางทีสงสัยว่ามันมาจากไหนทำไมมันถึงมาอย่างนี้ครับอาจารย์ครับอย่าไปถามหามันมันมาได้มันก็ไปได้นะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นได้สิ่งนั้นดับลงได้ทั้งหมดนะพระอาจารย์ครับเราจะเอาชนะกามราคะที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกปฏิบัติได้อย่างไรครับมันอยู่ที่ความเห็นโทษของกามด้วยแล้วก็กลยุทธ์ด้วยนะมันมีทั้งความเห็นโทษด้วยนะบางคนเนี่ยทุกข์เพราะอำนาจของกามนะทุกข์มากเห็นโทษเห็นการยื้อแย่งแข่งขันกันเห็นการทะเลาะกันเพราะกามเห็นการแย่งชิงกันนะเห็นเป็นโทษแล้วทีนี้ใจก็หมุนพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยออกไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบเห็นโทษแต่ยังออกไม่ได้ท่านก็ว่าบำเพ็ญด้วยตบะนะถ้าเป็นทางภาคก็จะผ่อนอาหารอย่างเงี้ยนะอดนอนผ่อนอาหารประกอบความเพียรไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะเพื่อให้เราได้ประสบกับความทุกข์มันจะมาทดกันมันจะมาทดกำลังกันแล้วกามราคะครับอาจารย์ครับเราจะออกจากมันโดยแบบเด็ดขาดได้ยังไงครับอาจารย์ครับบทที่มันเป็นนะมันจะต้องมีใจที่รองรับด้วยธรรมตัวเนี้ยใจที่มันรองรับด้วยธรรมคือใจที่มันถึงฐานเวลาที่ใจเรามันสงบถึงฐานเนี่ยมันเป็นความสุขที่สุขุมยิ่งกว่าไม่มีความสุขไหนจะยิ่งกว่ามันเป็นความสุขที่ไม่สามารถประเมินได้นั่นแปลว่าความสุขที่เกิดขึ้นจากจิตใจที่ได้รับความสงบคนที่ได้สัมผัสรสชาตินั้นแหละถึงจะรู้ว่าสิ่งที่ละเอียดยิ่งกว่ากามมันมีนะถ้าเหล่านั้นก็จะหมุนไปแล้วเขาเรียกว่าการออกจากกามนะเรียกว่าเนคขมมะนะจนบำเพ็ญไปจนถึงจิตที่สงบระงับเพียงแค่ขณะเดียวแค่ขณะงูแลบลิ้นปุ๊บไก่กระพือปีกนะแค่กระพือปีกปุ๊บเนี่ยแค่ขณะเดียวจิตใจจะตาตึงอยู่ในความรู้สึกนั้นนะเป็นความสุขที่เหนือคำอธิบายนะเป็นความสุขที่ท่วมท้นนะเหนือคำอธิบายไปเลย
นะเมื่อคนที่ไปสัมผัสความรู้ประเภทเนี้ยเขาก็จะเห็นว่ามีสุขที่สุขขุมยิ่งกว่ากามนั่นเองนะคือความพ้นไปจากกามได้เนี่ยมันเลิศมากนะหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าอิสระนะอิสระนะมันเหนือคำอธิบายนะพอมันมาจับตัวนี้มันจะเป็นความสันโดษจะเซ็งแล้วทีนี้สิ่งที่เราเคยชอบมันก็จะจืดจางเป็นอารมณ์เดียวนะอะไรที่เราเคยยินดีเคยพอใจก็จะรู้สึกเซ็งๆกับมันเมื่อก่อนเราเคยชอบอันนี้เหรอมันก็จะงงๆกับตัวเองนะมันจะถูกแยกออกคือนิสัยมันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นความสันโดษนั่นเองนะเป็นกำลังของความสันโดษขึ้นมาอาจารย์ครับการปฏิบัติของเราจำเป็นต้องเข้าถึงฌานไหมครับไม่จำเป็นแต่การเจริญฌานเนี่ยมันเป็นบาดฐานในการรองรับกับวิปัสสนาญาณนะแล้วการเจริญฌานต้องทำยังไงครับอาจารย์ครับประคองความรู้ไว้ที่อานาปานสติอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งให้ได้ประคองความรู้ให้อยู่อารมณ์เดียวให้ได้เรียกว่าการเจริญฌานจะเข้าหรือไม่เข้าไม่สำคัญนะจะเข้าฌานหรือเข้าได้ไม่สำคัญสำคัญแต่ว่าเราระลึกคือประคองความรู้นี้ไว้ได้อยู่ตลอดในทุกๆอิริยาบถเมื่อเราประคองระลึกได้อยู่ในทุกอิริยาบถเนี่ยเราจะเห็นผัสสะได้ชัดผัสสะเนี่ยจะเห็นทั้งภายนอกและภายในจะเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมาสัมผัสกับความรู้สึกภายในใจเรานะเมื่อเราเรียนรู้ความรู้สึกภายในมันจะแยกออกจากการว่าข้างนอกก็ข้างนอกข้างในก็ข้างในมันจะแยกฝั่งออกได้นะอาจารย์ครับการดูลมมันไม่ใช่สมถะนะครับอาจารย์ครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นทั้งสมถะกับวิปัสสนานะอานาปานสติเนี่ยการดูลมเนี่ยเป็นทั้งสมถะกับวิปัสสนานะขอพระอาจารย์ขยายหน่อยครับว่าทำไมมันถึงเป็นสมถะแล้วก็ทำไมเป็นถึงมันเป็นบาดฐานรองรับกันของวิปัสสนาด้วยเบื้องต้นใจเราเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ได้ในอารมณ์เดียวมันต้องไปเกาะเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นความคิดรับตาลงมีแต่เรื่องแต่เมื่อเรามาเจริญอานาปานสติบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเกิดการเรียนรู้ในความตั้งมั่นอยู่ได้ในอารมณ์เดียวเรียกว่าสมถะนะเมื่ออารมณ์เดียวเอกคตารวมกันมาเป็นอารมณ์เดียวเป็นความรู้อยู่สงบระงับความรู้ที่สงบระงับนี่แหละเป็นบาดฐานในการเรียนรู้ความจริงท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณอะไรคือวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณคือญาณที่เห็นตรงตามจริงนะญาณที่เห็นตรงตามจริงอะไรที่เป็นความจริงมันจะเห็นนะเห็นแบบขาดจากความสงสัยด้วยนะประจักษ์แจ้งในวิปัสสนาญาณแต่อาศัยตัวนี้อาศัยสมถะนะอาศัยการเจริญอานาปานสติพอใจสงบมันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละนะไม่ได้แยกกันเลยแต่เวลาที่ท่านสอนแยกเพื่อการเรียนรู้แต่เมื่อเราศึกษาไปก็จะเห็นว่ามันแยกจากกันไม่ได้นะมันอยู่ด้วยกันนะศีลสมาธิปัญญาไม่ได้แยกจากกันตัวเดียวกันมัคคาปฏิปทาก็เป็นตัวเดียวกันท่านเรียกว่ามัคคะสมังคีรวมเป็นหนึ่งไม่ได้แยกจากกันเลยแม้แต่อินทรีย์พละก็รวมเป็นหนึ่งทั้งหมดทุกอย่างทำทั้งหมดจะรวมเป็นหนึ่งทั้งหมดเลยขั้นนี้มันเป็นขั้นแบบไม่มีภาษาพูดมันจะพูดไม่ออกพูดไม่ถูกพูดไม่เป็นคำคุยกับคนไม่รู้เรื่องขั้นเนี้ยรู้แต่ว่าไม่สงสัยเห็นอะไรก็ขาดจากใจไม่สงสัยเป็นอย่างนั้นเองนะมันมีเหตุในตัวของมันและมีผลในตัวของมันเราจะชอบหรือไม่ชอบหรือเราจะเห็นหรือไม่เห็นทุกอย่างก็หมุนไปตามเรื่องราวของมันนะเป็นอย่างนั้น
ก็คือเมื่อเราตั้งมั่นอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับแต่ความคิดผุดขึ้นมานี่ก็แสดงว่าเราเห็นความจริงของความคิดที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับใช่จะคิดดีก็ตามจะคิดชั่วก็ตามนั่นคือความจริงของมันนะครับอยู่ดีมันก็มาของมัน เราไม่ได้คิดด้วยซ้ำมันมาของมันเองด้วยซ้ำผมมีครอบครัวแต่อยากบวชตลอดชีวิตอยากทราบว่าการที่จะได้บวชเป็นเพราะบุญหรือเปล่าครับก็มีส่วนนิสัยวาสนาของคนกับอุปนิสัยที่สร้างไว้สมมติว่าไม่มีบุญที่จะได้บวชอยากบวชยังไงก็ไม่ได้บวชหรอกครับอาจารย์ก็มีคนที่จะบวชยังไม่ทันได้บวชเลยตายก่อนก็มีเยอะนะแต่ว่าการไม่ได้บวชก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเข้านิพพานไม่ได้ใช่ไหมครับมันเป็นนิสัยนะการเพาะบ่มนิสัยนะสอบถามครับพระอาจารย์เวลาอะไรมากระทบทำไมมันไม่ลงใจเลยครับและต้องทำยังไงต่อครับขอบคุณครับดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆนะเพราะใจยังไม่ยอมรับมันก็เลยไม่ลงนะมันยังค้านอยู่ถ้าใจค้านอยู่ยังไงมันก็ไม่ลงนะเราต้องยอมรับให้ได้ทั้งที่เราไม่ชอบใจนั่นแหละนะมีอุบายทำให้มันยอมรับได้ง่ายๆไหมครับอาจารย์ครับต้องฝึกฝนอย่างเดียวเพราะความฉลาดในการเรียนรู้ในการยอมรับมันต่างกันบางคนก็ง่ายบางคนก็ยากเราต้องเรียนรู้อย่างเดียวเลยเรียนรู้ในการยอมรับลงให้ได้ความลงใจมันทำให้เราไม่ค้านยอมรับได้เรียนรู้ได้ยอมรับได้พัฒนาได้ว่าคนส่วนมากจะเห็นอยู่ครับตัวนี้แต่ว่าจะตามมันบ้างหรือว่าไม่ตามมันบ้างนะครับอาจารย์ครับก็ต้องเรียนรู้ไปนั่นเองกราบขอความเมตตาเจ้าค่ะลักษณะของผู้มีบารมีเต็มแล้วนั่นเป็นอย่างไรเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะอะไรนะลักษณะของผู้มีบารมีเต็มแล้วครับมีลักษณะอย่างไรครับบารมีเต็มด้านไหนก็ไม่รู้มันมีหลายขั้นนะเต็มด้านปฏิบัติธรรมเนี่ยครับอาจารย์ว่าจะเห็นภัยในวัฏฏะนะเห็นโทษของราคะนะเวลาที่เขายื้อแย่งเห็นสัตว์ติดสัตว์เนี่ยนะเห็นช้างตกมันเนี่ยจะกระเทือนจิตใจมากเห็นคนที่ทะเลาะกันเพราะสามีภรรยาเข้าใจผิดกันเห็นความโกรธความอาฆาตเข้าประหัตประหารห้ามหันกันเห็นสงครามพวกนี้คือเห็นโทษของเพลิงแห่งความโลภความโกรธความหลงคนที่มีบารมีเต็มเนี่ยท่านจะแบบกระเทือนในใจแล้วก็จะมองหาทางออกจากเพลิงแห่งความทุกข์นั้นมองเห็นโลกที่เปลี่ยนแปลงที่ไม่น่าไว้วางใจนะมองเห็นทุกข์ของสรรพสัตว์มองเห็นความไม่ใช่ตัวตนจริงเห็นความเสื่อมเห็นคนยุบลงไปตายลงไปเห็นคนเป็นโครงกระดูกยุบลงไปมันเป็นญาณเฉพาะมันเป็นความรู้เฉพาะคนที่มีบารมีคนที่เห็นปุ๊บก็เลยใจมันก็เลยแบบคลายออกนะแล้วเรามีวิธีทำให้การเห็นโทษตัวนี้เร็วไหมครับอาจารย์ครับเรียนรู้เองนั่นแหละของพวกนี้มันเป็นนิสัยวาสนาบังคับกันเห็นไม่ได้มันต้องเห็นเองธรรมะมันเป็นของที่จะเห็นได้ด้วยศักยภาพของตนเองมันบังคับกันไม่ได้หรอกจะพูดดีสอนดีแต่คนมันไม่รู้มันก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวกับคนพูดหรอกนะมันเกี่ยวกับอินทรีย์นะคนบอกทางนี้นะ
แต่เวลาคนมันอินทรีย์มันเปิดปุ๊บมันชี้ปุ๊บเห็นปั๊บเลยมันจะรับกันเองน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ นั่งสมาธิดูลมไปด้วย รู้สึกแน่นหน้าอกมากเจ้าค่ะ หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆเราก็เป็นบางครั้งนะพระอาจารย์ครับอยากจะให้พระอาจารย์แนะนำการฝึกอานาปานสติเบื้องต้นให้กับญาติธรรมที่อยู่ที่นี่หน่อยครับพระอาจารย์ครับบางท่านอาจจะไม่เคยฟังพระอาจารย์มาก่อนเทคนิคของเราก็มาจากอานาปานสติ16ขั้นตอนนั่นแหละเบื้องต้นก็หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวตามกำลังที่เราทำได้ลองทำดูก่อนก็ได้นะหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวผ่อนคลายหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวผ่อนคลายหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวนะผ่อนคลายอารมณ์นั้นไปด้วยหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวนะทีนี้เราลองสลับเป็นลมหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นตัวนี้ถ้าเรียกว่าเทคนิคนะลมสั้นแบบเนี้ยแบบนี้เรียกว่าเทคนิคลมสั้นลมหายใจเข้าสั้นลมหายใจออกสั้นแบบนี้นะเราจะใช้คำว่าพุทโธแทนคำบริกรรมตามจังหวะพุทโธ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 นะแล้วก็ตั้งใหม่พุทโธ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 หมดกำลังแล้วก็ตั้งใหม่พุทโธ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 แล้วก็ตั้งใหม่พุทโธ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 แล้วก็ตั้งใหม่ทีนี้ก็หายใจออกยาวครั้งหนึ่งทีนี้พอหายใจออกยาวแล้วก็ทิ้งไปเลยทีนี้ทิ้งลมไปเลยไม่ต้องบังคับแล้วนะไม่ต้องบังคับลมแค่ดูเราจะเห็นเสียงเห็นในที่นี้หมายถึงรับรู้ความรู้สึกทางตาเนี่ยทิ้งไปเลยนะร่างกายจะเหมือนกับกองทรายกองดินความรู้จะเป็นอิสระจากกายแค่ประคองความรู้นี้ไว้เรื่อยๆคลายความกังวลในอดีตคลายความกังวลในอนาคตเชื่อมโยงความรู้เข้ามาสู่กับปัจจุบันวางทุกอย่างลงนะแล้วก็ประคองความรู้นี้เฉยๆเมื่อรู้สึกตัวเขาก็จะมาจับที่ลมเองนะเวลาที่เราจะเลินไปบ่อยแล้วไม่รู้จะเอาอะไรเป็นเครื่องระลึกแล้วก็มาจับที่ลมหายใจออกยาวเรียกว่าเทคนิคในการเจริญอานาปานสติจริงๆแล้วเทคนิคนี้เราได้มาจากอานาปานสติ16ขั้นตอนนั่นเองนะกราบนมัสการครับชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้าเปรียบเสมือนกับอดีตปัจจุบันอนาคตหรือเปล่าครับโอ้ได้เลยนะความเข้าใจถือว่าลึกซึ้งเลยนะขอเรียนถามเจ้าค่ะ
อาการโล่งสมองโล่งอก แล้วก็นอนไม่หลับตีหนึ่งตีสองตีสามก็มี เป็นเพราะอะไรคะกับสาธุเจ้าค่ะ เวลาที่สติมันมีกำลังมันตื่นเนี่ยมันนอนไม่หลับนะบางทีต้องหลอกตัวเองนอนนะมันนอนไม่ค่อยหลับบางทีต้องหลอกตัวเองนอนกล่อมตัวเองนอนคนที่ฝึกสติมากๆเนี่ยมันนอนไม่ค่อยหลับ ขอโอกาสครับการดูจิตกับการดูความคิดแตกต่างกันไหมครับ แทนกันได้เรียกแทนกันได้นะ พระอาจารย์ครับจิตกับความคิดนี่มันตัวเดียวกันว่าครับ มันอาศัยกันอยู่ จิตเรียกว่าความรู้ความคิดท่านเรียกว่าสังขารท่านเรียกว่าจิตกับเจตสิกมันทำงานด้วยกันนะความคิดก็ต้องอาศัยสัญญาและอารมณ์นะเป็นการปรุงวัตถุดิบของมันมันจะคิดไม่ได้ยังไงถ้าไม่มีเชื้อถ้าเราไม่เคยเห็นมันก็คิดไม่ได้มันต้องเห็นก่อนมันถึงคิดได้มันต้องอาศัยสัญญาและอารมณ์ในการปรุงแต่งด้วยนะถ้าปรุงไปในเรื่องอดีตปรุงไปในเรื่องอนาคตเห็นไหมเป็นอย่างนั้นเรียกว่าจิตและเจตสิกอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วเราจะล้างสัญญาได้ยังไงครับอาจารย์ครับก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆกรรมที่เราเคยกระทำไว้ที่เราไปเห็นเราก็จะเห็นตามต้นสายปลายเหตุแห่งกรรมคนที่ปฏิบัติธรรมก็จะประจักษ์แจ้งเรื่องกรรมได้ชัดตัวเองจะรู้เรื่องกรรมได้ชัดเพราะเห็นตามต้นสายปลายเหตุตามจริงได้ชัดนะเมื่อเราเห็นชัดแล้วมันก็จะเลิกเขาเรียกว่าละบาปที่เราเคยทำอะไรที่เราเคยเข้าใจผิดอะไรที่เราเคยทำผิดมันก็จะเว้นไปเองนั่นแหละนะล้างสัญญาเราเข้าใจผิดเราก็เว้นความเห็นผิดนั้นมันก็จะมาปรับอยู่ในความเห็นอันชอบความเห็นที่ประกอบด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงประกอบด้วยธรรมประกอบด้วยประโยชน์นั่นเองนะพุทโธเมื่อมีแล้วหายใจเข้าก็สุขหายใจออกก็โล่งสบายมากเลยครับพระอาจารย์นี่คือผลของการฝึกใช่ไหมครับใช่แล้วนะคนที่เจอสิ่งนี้ได้แสดงว่าเราสะสมมาดีนะพระอาจารย์ครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องความทรงจำลืมง่ายมากครับแต่รู้สึกตัวอยู่ครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะขอให้รู้สึกตัวก็ใช้ได้แล้วนะพระอาจารย์ครับทำไมฝึกไปแล้วทำไมความทรงจำถึงไม่มีมันนั่นเรียกว่ามันมีความคล่องตัวในการศึกษาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระมันจะทิ้งหมดอ่ะแต่เรื่องไหนที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันจะชัดแหลมคมเรียกว่าสิ่งนี้ว่ามันเป็นกุศลหรือเรียกว่าความฉลาดในการเรียนรู้เรื่องที่มันล่วงไปแล้วเนี่ยมันทิ้งเลยไม่เกิดประโยชน์แต่เรื่องที่มันเป็นประโยชน์ปุ๊บมันจะถึงการที่เหมาะสมถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะแทงออกมาเลยเป็นความฉลาดในการศึกษานั่นเองจะเกิดขึ้นกับคนที่บำเพ็ญจิตตภาวนาเท่านั้นเหมือนจำอะไรไม่ค่อยได้แต่เวลาจะใช้ความรู้เนี่ยมันจะคล่องตัวมากแทงตลอดได้เลยนะขอโอกาสเจ้าค่ะสิ่งที่ว่าสิ่งที่เหนือกว่าปัญญาคือความบริสุทธิ์เราจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้อย่างไรเจ้าค่ะกับขอบพระคุณเราต้องสามารถสลัดปัญญาทิ้งได้นั่นเองนะสลัดคืนทุกอย่างสลัดปัญญาสลัดความสำคัญตัวนะสิ่งที่เหนือปัญญาคือความบริสุทธิ์ทำไมเราพระอริยสาวกผู้เลิศทั้งปัญญาทั้งหลายเนี่ยซีโรราบต่อพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะความบริสุทธิ์นะแม้แต่ปัญญาที่พระองค์ทรงถ่ายทอดพระองค์ก็บอกว่าไม่ใช่ของท่านนะเป็นสิ่งที่ท่าน
หยิบขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์เฉยๆแล้วท่านก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมโอ้ท่านบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลยนะขนาดที่ว่าแม้แต่ความรู้ขั้นสูงสุดเนี่ยท่านก็ไม่ถือเอาคืออัศจรรย์นะพระพุทธเจ้าเนี่ยน่าเป็นบุคคลเป็นมหาบุรุษที่น่าอัศจรรย์ผู้ถึงพร้อมด้วยพระมหากรุณาอันหาประมาณไม่ได้นะพระมหาปัญญาอันหาประมาณไม่ได้นะพระบริสุทธิ์ที่คุณที่หมดจดยอดเยี่ยมมากนะคือไม่มีใครจะเสมอเหมือนได้เลยนะสุดยอดมากคือความบริสุทธิ์ถึงเรียกว่าพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะคนที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังก็เกิดความกระจ่างแจ้งเห็นตามค้านท่านไม่ได้แล้วก็ลงใจหมอบแทบเท้าสิโลราบจนถึงกับประกาศตนเป็นพุทธังสรณังคัจฉามิเห็นไหมธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมันประกาศอยู่ภายในคือหมอบลงแทบเท้าเลยข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีคือสรณะอื่นที่ยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วคือหมอบแทบเท้าสิโลราบต่อคุณแห่งพระพุทธเจ้าแห่งพระธรรมแห่งพระสงฆ์นะด้วยการมอบกายถวายชีวิตเลยแหละหมอบแทบเท้าเลยเพราะไม่รู้จะไปค้านอะไรในคำสอนของท่านนั่นเองแต่ผู้ที่ยังยึดถือปัญญาอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ใช่ใช่ไหมครับยังคนที่ยึดถือปัญญาก็จะเอาปัญญานี่แหละไปประหารคนอื่นสังเกตก็ได้คำพูดของคนที่ประหารคนอื่นคือเอาคำพูดเอาความรู้เนี่ยไปทำร้ายผู้อื่นไปทำให้เกิดความแตกแยกว่าเราดีกว่าเราเหนือกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะเป็นปัญญาที่จะประจักษ์ได้เฉพาะตัวเองคนที่ถึงแล้ววางปัญญาลงได้ท่านเรียกว่าบริสุทธิ์แต่ผู้ที่ยังหลงถือเอาปัญญาไปฟาดฟันผู้อื่นอยู่นั่นฟาดฟันด้วยทิฏฐิด้วยความเห็นด้วยความเชื่อของตัวเองนะทุกคนเนี่ยเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้อยู่ที่กระบวนการเรียนรู้ของแต่ละคนนะต้องอาศัยการเรียนรู้ของแต่ละคนอันชอบด้วยนะกี่โมงแล้วเนี่ยไลฟ์ไป43 นาทีครับเหรอเอาอีกสักคำถามก็ได้อ่ะพระอาจารย์เจ้าคะเวลาลูกไปทำงานมักเจอช่วงเวลาที่เพื่อนร่วมงานพ้นแต่กิเลสตัณหาลูกจะมีอาการปวดหัวอึดอัดตลอดทั้งก็ไม่ได้สนทนาหรือเกี่ยวข้องอะไรกันลูกควรทำอย่างไรเจ้าคะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจของตัวเองนะตั้งหลักตัวเองพึ่งตัวเองให้ได้อย่าให้กำลังของผู้อื่นมากดข่มความรู้ของตัวเองนะต้องตั้งหลักตัวเองให้มีกำลังขึ้นมานะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาจะช่วยเราได้ในการดำเนินชีวิตขอกราบครับการสร้างเหตุแห่งกุศลหรือบุญจะน้อมมาเพื่อเข้ามาในจิตเข้ามาในใจได้อย่างไรจึงจะเป็นผลครับก็ต้องฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆใจจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ใจจะมีความฉลาดในการเรียนรู้นะโอเควันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ